เบนโตะโซระสวัสดีค่ะสวัสดีแฟนๆชาววันพีชทุกคนนะคะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่คอยให้การสนับสนุนช่องของเราเป็นอย่างดีนะคะไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามกดไลค์หรือคอมเมนต์พูดคุยร่วมกันซึ่งถือว่าเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลยค่ะวันนี้เราเลยเลือก1คอมเมนต์มาเป็นหัวข้อหลักในคลิปนี้นะคะในเมื่อมีคนขอมาเราก็จัดให้ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว5 4 3 2 1 go go goทำคลิปฉากที่คนดูซึ้งน้ำตาซึมหน่อยรอติดตามผลงาน 10 อันดับฉากเรียกน้ำตาในการ์ตูนวันพีชคำเตือนคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาบางส่วนการ์ตูนวันพีชเป็นการ์ตูนที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกเนื่องจากมีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นสนุกสนานและน่าประทับใจไม่ว่าจะอ่านหรือดูก็ทำให้รู้สึกติดใจและอยากติดตามต่อไปเรื่อยๆแต่ถึงอย่างนั้นในเนื้อเรื่องก็ยังมีฉากที่ดูแล้วเรียกน้ำตาอยู่หลายฉากบางครั้งหลังดูฉากนั้นจบแล้วก็ทำให้แฟนๆวันพีชอย่างเราจมดิ่งในความรู้สึกไปหลายวันเลยทีเดียวดังนั้นแล้ววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าฉากเรียกน้ำตาในการ์ตูนเรื่องวันพีชของช่องเบนโตะโซระนั้นมีฉากไหนบ้างแล้วจะตรงกับฉากในใจของใครหลายๆคนหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วมาลุ้นไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะอันดับที่10ราชาริคุโดนใส่ร้ายฉากนี้เป็นฉากที่ทั้งเศร้าและสงสารราชาริคุมากเนื่องจากเขาโดนโดฟามิงโกบุกเข้ามาในวังบอกว่าตัวเองนั้นคือราชาอันชอบธรรมของประเทศนี้และเสนอขายประเทศนี้ให้เขาจำนวน 10,000 ล้านเบรีโดยให้เขาไปรีดไถเงินจากประชาชนและห้ามเอ่ยชื่อโดฟามิงโกเด็ดขาดไม่เช่นนั้นโดฟามิงโกจะเข้ามาก่อสงครามด้วยความที่เขาไม่ต้องการให้เกิดสงครามจึงสั่งให้ทหารทั้งกองทัพไปรวบรวมเงินกับประชาชนทุกคนให้ครบตามจำนวนซึ่งประชาชนทุกคนก็เต็มใจนำเงินทุกเบรีที่มีมาให้เพราะพวกเขารักและเชื่อมั่นในราชาริคุมากและฉากที่เศร้าที่สุดก็มาถึงเขาโดนโดฟามิงโกใส่ร้ายป้ายสีความผิดโดยควบคุมเขาเป็นหุ่นเชิดไล่ฟันประชาชนที่รักและเชื่อมั่นในตัวเขาทำให้ประชาชนในเดรสโรซาเกลียดและหมดศรัทธาในตัวเขาอย่างมากฉากที่เขาไล่ฟันผู้คนทั้งน้ำตาและตะโกนให้ประชาชนหนีไปถ้าเราต้องมาทำร้ายประชาชนของเราแบบนี้เราขอตายดีกว่าใครก็ได้ช่วยฆ่าเราให้ตายทีเป็นฉากที่เศร้าและทำให้คนดูอย่างเราอินตามสุดๆอันดับที่9โคลาซอนช่วยลอหนีไปฉากนี้เป็นฉากที่โคลาซอนเผชิญหน้ากับโดฟามิงโกหลังจากที่เขาบังคับให้ลอกินผลโอเปะเข้าไปซึ่งก่อนหน้าเขาได้บอกให้ลอไปซ่อนในหีบสมบัติจะได้หนีรอดจากเกาะนี้ไปได้แล้วเขาจะตามไปสมทบทีหลังแน่นอนว่าตัวเขาเองไม่มีทางหนีรอดไปได้โคลาซอนโดนยิงจนใกล้จะตายอยู่แล้วแต่เขาก็ยังกลั้นใจเฮือกสุดท้ายให้ตัวเองตายช้าที่สุดเพื่อให้ลอหนีไปได้ยังตายไม่ได้ฉันต้องอยู่ต่ออีกนิดนึงถ้าฉันตายตอนนี้เวทมนต์ที่ร่ายไว้บนตัวนายก็จะหายไปทันทีไปซะเถอะลอไปเงียบๆอย่าให้ใครเห็นไปไกลๆไปให้ไกลๆไม่มีอะไรจะผูกมัดนายได้อีกแล้วทั้งกำแพงเหล็กที่ล้อมรอบเมืองสีขาวทั้งอายุไขที่แสนสั้นไม่มีใครครอบงำนายได้อีกแล้วนายน่ะเป็นอิสระแล้วนะอันดับที่8ดาดันต่อยกราฟหลังจบสงครามครั้งใหญ่ที่มารีนฟอร์ดหลังจากจบสงครามพลโทกราฟก็ได้กลับมาที่หมู่บ้านฟูชาเขานำป้ายพื้นที่นี้ดูแลโดยพลโทกราฟจากศูนย์ใหญ่กองทัพเรือมาติดที่หมู่บ้านเพื่อให้ชาวบ้านอุ่นใจว่าหลังจากจบสงครามจะได้ไม่มีโจรสลัดหน้าไหนกล้าเข้ามายุ่งที่นี่จากนั้นดาดันก็เดินเข้ามาหาแล้วตะโกนใส่เขาว่านี่กราฟแกยังมีหน้ากล้ามาที่นี่อีกหรอหลังจากนั้นดาดันก็พุ่งเข้าใส่กราฟแล้วอัดหมัดที่เต็มไปด้วยความโกรธและความเสียใจเข้าใส่หน้ากราฟรัวๆโดยที่กราฟไม่ได้ตอบโต้อะไรกลับเลยแกเองอยู่ในสนามรบนั่นแกเห็นพวกเขาอยู่ตำตาทำไมแกไม่ช่วยเอสทำไมแกไม่ทำอะไรเลยหน้าที่มันสำคัญกว่าครอบครัวอย่างนั้นเหรอวีรบุรุษแห่งกองทัพเรือบ้าบออะไรลงนรกไปเลยไอ้แก่บ้าแกมันไร้ความเป็นคนมากิโนะทนไม่ไหวจึงวิ่งเข้ามาห้ามหยุดเดี๋ยวนี้เถอะค่ะคุณดาดันช่วย2 คนนั้นไม่ได้ทั้งที่อยู่ใกล้เพียงแค่เอื้อมเขานั่นแหละค่ะเจ็บที่สุดแต่ดาดันตอบกลับไปทั้งน้ำตาว่าไม่ใช่แกคนที่เจ็บปวดที่สุดคือเจ้าลูฟี่ต่างหากซึ่งคำพูดนี้ทำให้กลุ่มโจรภูเขาและมากิโนะถึงกับกั้นน้ำตาแห่งความเจ็บปวดเอาไว้ไม่ได้อันดับที่7 โรบินอยากมีชีวิต
โรบินที่โดน CP9 จับตัวมาปฏิเสธที่จะรับความช่วยเหลือจากพวกลูฟี่เนื่องจากเด็กจนโตเธอไม่เคยเชื่อใจใครได้เลยศัตรูของฉันก็คือโลกและความมืดยังไงล่ะทั้งตอนอาโคคิยิและตอนนี้ฉันทำให้ทุกคนต้องคอยเดือดร้อนไปด้วยต่อให้ทุกคนจะใจดีแค่ไหนก็ตามสักวันต้องคิดว่าฉันเป็นภาระสักวันต้องทรยศฉันและทิ้งฉันไปอย่างแน่นั่นแหละที่ฉันกลัวที่สุดดังนั้นฉันถึงไม่ต้องการให้ใครมาช่วยถ้าฉันต้องตายแล้วก็ฉันขอตายที่นี่เดี๋ยวนี้เลยเมื่อได้ยินแบบนั้นลูฟี่จึงบอกให้โซเงคิงยิงเผาธงรัฐบาลโลกทิ้งและตะโกนไปว่าโรบินฉันยังไม่ได้ฟังจากปากเธอเลยพูดมาสิว่าอยากมีชีวิตเมื่อได้ยินดังนั้นโรบินรับรู้ได้ถึงความรักและความจริงใจที่พวกลูฟี่มีให้กับเธอถึงขนาดเผาธงยอมเป็นศัตรูกับโลกทั้งใบเคยคิดมาตลอดว่าเราไม่ควรปรารถนาสิ่งนั้นไม่มีใครยินยอมให้เราได้สิ่งนั้นสิ่งที่ลูฟี่ทำให้เธอนึกถึงเรื่องราวในอดีตที่แม่ของเธอและซาโลเคยบอกเธอไว้อยู่ต่อไปนะโรบินทะเลนั้นกว้างใหญ่สักวันหนึ่งพวกพ้องที่ช่วยปกป้องเธอต้องปรากฏตัวขึ้นมาแน่นอนไม่มีใครที่เกิดมาบนโลกนี้แล้วต้องอยู่ตัวคนเดียวไปตลอดชีวิตหรอกนะวิ่งไปเลยโรบินวิ่งไปหาพวกพ้องที่กำลังรอเธออยู่ที่ไหนสักแห่งในทะเลแล้วมีชีวิตอยู่กับพวกนั้นคำพูดเหล่านี้ย้อนกลับเข้ามาในความคิดเธอทำให้เธอกล้าที่จะตัดสินใจที่จะบอกความจริงในใจของเธอกับลูฟี่ถ้าหากฉันมีสิทธิ์ที่จะขอให้ความปรารถนาเป็นจริงแล้วก็ฉันอยากมีชีวิตให้ฉันออกทะเลไปพร้อมกับทุกคนได้ไหมจึงถือว่าฉากนี้เป็นฉากที่เศร้ามากและเรียกน้ำตาแฟนๆวันพีซหลายคนได้เลยทีเดียวอันดับที่ 6ความจริงของผลสมายยาสุอิเอะที่โดนจับมาลานประหารคิดจะรับหน้าเรื่องประกาศลับที่กระจายไปทั่วเกาะคนเดียวเพราะต้องการให้แผนการของ9ปลอกดาบแดงสามารถไปต่อได้20ปีมานี้ไม่มีใครสามารถที่จะเด็ดหัวไคโดได้สักคนแต่ว่าคราวนี้ล่ะจงปิดตาซะพวกเด็กๆไดเมียวคนสุดท้ายที่ยังรับใช้โคซุกิยาสุอิเอะถึงคนบ้าบอในเมืองเอบิสึข้าขอล่วงหน้าไปพบหน้าก่อนละไปเลยมุ่งสู่โอนิกาชิมะแก้แค้นให้กับนายท่านของพวกเราข้าจะรอฟังข่าวดีอยู่ที่โลกหน้าโอโรจิที่กำลังโกรธจัดจึงนำลูกน้องระดมยิงปืนใส่เขาจนเขาเสียชีวิตกลางลานประหารชาวเมืองเอบิสึและโอโทโกะที่อยู่ตรงนั้นเมื่อเห็นยาสุอิเอะตายต่อหน้าต่อตาก็พากันหัวเราะเสียงดังลั่นพร้อมน้ำตาซึ่งความจริงที่พวกเขาหัวเราะไม่ใช่เพราะพวกเขาขำหรือสนุกกับการสูญเสียครั้งนี้แต่พวกเขาไม่อาจแสดงความรู้สึกเศร้าเสียใจหรือโกรธออกมาได้เป็นเพราะผลสมายที่พวกเขาได้กินเข้าไปโอโรจิรำคาญเสียงร้องไห้ที่มีผู้คนล้มตายนอกเมืองทุกวันจึงนำผลสมายที่ล้มเหลวปนไปกับของแล้วนำไปทิ้งนอกเมืองให้กับชาวเมืองที่หิวโหยไม่นานทุกคนต่างก็รู้ว่าผลไม้ที่กินเข้าไปนั้นคือผลอะไรกันแน่แต่พวกเขาก็ไม่อาจเอาชนะความหิวโหยได้เป็นเรื่องราวที่แสนเศร้าและทำให้เรารู้ซึ้งถึงความแตกต่างของชนชั้นความเห็นแก่ตัวของโอโรจิการที่อยากร้องไห้แต่ร้องไม่ได้ทำได้เพียงแค่หัวเราะอย่างเดียวฉากนี้จึงเป็นฉากที่เศร้าและทำให้รู้สึกจมดิ่งหลังจากดูจบไปหลายวันเลยทีเดียวอันดับที่ 5ข้าวกล่องของซันจิหลังจากที่ซันจิสู้กับลูฟี่และไล่ให้ลูฟี่กลับไปลูฟี่ก็ตะโกนกลับไปว่าการเดินทางของเรามันยังไม่จบนะฉันจะรอนายอยู่ตรงนี้ถ้านายไม่ยอมกลับมาแล้วก็ฉันก็จะยอมอดตายอยู่ที่นี่เพราะนายคือกุ๊กประจำเรือของฉันยังไงล่ะฉันจะกินแต่อาหารที่นายเป็นคนทำแค่นั้นต่อให้หิวแค่ไหนหรือมีหอกปักลงมาฉันก็จะรอนายอยู่ตรงนี้นายจะต้องกลับมาให้ได้นะซันจิถ้าไม่มีนายอยู่ด้วยฉันก็เป็นราชาโจรสลัดไม่ได้หรอกนะหลังจากนั้นลูฟี่ก็รอซันจิมาโดยตลอดโดยไม่กินอะไรเลยแม้ว่าเขาจะโดนลูกน้องของบิ๊กมัมโจมตีจนหมดเรี่ยวแรงแล้วก็ตามซันจิที่เป็นห่วงลูฟี่จึงทำอาหารที่ชอบใส่ตะกร้าวิ่งตากฝนตามหาลูฟี่ไปทั่วเมื่อได้ยินเสียงท้องร้องและเดินไปดูเขาก็พบลูฟี่ที่กำลังนั่งหมดเรี่ยวแรงอยู่ด้วยสภาพที่ผอมโซไร้เรี่ยวแรงฉันรอนายอยู่นะทำไมมาช้าจังเลยระหว่างทางที่มาฉันทำมันหล่นเละเทะไปหมดแถมยังเปียกฝนด้วยกินไม่ได้หมดแล้วใช่ไหมล่ะอร่อยมากเลยฮ่าฮ่ามีแซนด์วิชกับเบอร์เกอร์ของโปรดของโรบินกับแฟรงกี้ด้วยนายน่ะทำแต่ของโปรดของพวกเราทั้งนั้นเลยนี่นาอยากให้พวกนั้นได้กินด้วยจังเลยเนอะอร่อยที่สุดนึกว่าจะอดตายแล้วแต่เมื่อกินเสร็จซันจิก็ไล่เขากลับไปลูฟี่จึงบอกให้ซันจิพูดความจริงออกมาเมื่อนึกย้อนกลับไปถึงเรื่องราวที่ผ่านมาว่ามีความสุขแค่ไหนซันจิก็ร้องไห้แล้วพูดออกมาทั้งน้ำตาฉันอยากกลับไปที่เรือซันนี่แต่ฉันทิ้งคนพวกนั้นไว้ข้างหลังไม่ได้ลูฟี่ยิ้มและตอบว่านี่แหละถึงสมกับเป็นนายพวกเราจะอยู่ด้วยและไปพังงานแต่งด้วยกัน
อันดับที่ 4 นามิและคุณเบลเมล นามิและโนจิโกะเป็นเด็กกำพร้าที่เบลเมลเก็บมาเลี้ยง แม้จะไม่ค่อยมีเงิน แต่ทั้ง 3 ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นามิชอบวาดแผนที่มาก และเบลเมลเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเธอ และเชื่อว่าเธอสามารถทำแผนที่ได้จริงๆ วันหนึ่งเบลเมลเอากระโปรงตัวเก่าของโนจิโกะมาเย็บชุดให้นามิใส่ แต่นามิรู้สึกไม่พอใจ ทั้งสองจึงทะเลาะกัน และนามิจึงพูดออกมาว่าเบลเมลไม่ใช่แม่ของเธอจริงๆซะหน่อย ถ้าเธอได้คนรวยเก็บไปเลี้ยงเธอคงจะมีความสุขกว่านี้และหนีออกจากบ้านไป หลังจากนั้นกลุ่มโจรสลัดอาลองก็ได้มาที่หมู่บ้านโคโคยาชิ นามิและโนจิโกะซ่อนตัวอยู่ในต้นไม้เฝ้าดูโจรสลัดเก็บสวยจากผู้ใหญ่และเด็กทุกคนในหมู่บ้านเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอด และบ้านหลังสุดท้ายที่มาคือบ้านของเบลเมล นามิและโนจิโกะจึงรีบวิ่งไปหาเบลเมลแต่โดนด็อกเตอร์ขวางไว้และบอกให้พวกเธอหนีไปผู้ใหญ่ 100,000 เบรีเด็ก 50,000 เบรีแต่เบลเมลมีเงินแค่ 100,000 เบรีกว่าๆเท่านั้นเองเกนโซบอกให้เบลเมลโกหกไปว่าไม่มีลูกสาวและอยู่คนเดียวแต่เบลเมลไม่ยอมขอจ่ายในส่วนของลูกสาวทั้ง2 คนและตัวเองขอยอมตายแทนเบลเมลผลักโนจิโกะและนามิออกไปแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่าแม่รักหนูนะจากนั้นเธอจึงโดนอาลองจัดการในที่สุดทำเอาแฟนๆวันพีชอย่างเราน้ำตาไหลไปตามๆกันความรักความผูกพันของแม่ที่ไม่ได้ให้กำเนิดนามิที่ยังเด็กและพูดแรงๆออกมาโดยไม่ตั้งใจหรือจะเป็นการปกป้องลูกสาวจนวินาทีสุดท้ายของเบลเมลจึงขอยกอันดับ 4 ให้ฉากนี้ไปครองอันดับที่ 3 ถ้าไม่ต้มให้ร้อนก็ไม่ใช่โอเด้งเป็นฉากที่มีประกาศออกมาว่าซามูไรผู้ชั่วร้ายทั้ง 10 คนที่ต่อต้านโชกุนโอโรจิจะถูกตัดสินให้ได้รับโทษประหารชีวิตต่อหน้าสาธารณชนโดยการต้มทั้งเป็นเราจะลงหม้อไปพร้อมๆกันเจ้าจะจับเวลาเท่าไหร่ก็ได้แต่ถ้ามีใครสักคนรอดไปได้เจ้าจะต้องปล่อยพวกเราไปโอเด้งต่อรองกับไคโดและโอโรจิไคโดและโอโรจิจึงให้เวลา1 ชั่วโมงถ้าพวกเขาทนได้ก็จะปล่อยไปซึ่งโอเด้งรู้อยู่แล้วว่าไคโดและโอโรจิจะไม่ให้เกียรติข้อตกลงนั้นดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะสละตัวเองเพื่อให้เหล่าซามูไรของเขาหนีไปเมื่อหมดเวลาและดูท่าทีแล้วว่าพวกนั้นไม่ปล่อยพวกเขาไว้แน่เขาจึงรีบโยน9 ปลอกดาบแดงออกไปจากหม้อ9 ปลอกดาบแดงทิ้งโอเด้งไว้เบื้องหลังและรีบวิ่งไปช่วยโทคิและลูกๆขณะวิ่งไปพวกเขาก็ร้องไห้ไม่หยุดพลางนึกถึงตอนที่โอเด้งช่วยพวกเขาไว้ข้าไม่ว่าอะไรหรอกนะถ้าทุกคนจะลืมข้าไปแต่ว่าจิตวิญญาณของข้าจะยังคงอยู่ต่อไปโอเด้งมีความเชื่อมั่นอย่างสูงสุดในความสามารถของ9 ปลอกดาบแดงในลมหายใจเฮือกสุดท้ายเขาได้เตือนไคโดว่าอย่าประมาทซามูไรของเขาและพูดว่าเหล่าซามูไรของข้าทั้งหลายโทคิโมโมโนสึเกะฮิโยริข้าไปก่อนนะถ้าไม่ต้มให้ร้อนก็ไม่ใช่โอเด้งจากนั้นไคโดก็ลั่นไกปลิดลมหายใจเฮือกสุดท้ายของเขาในที่สุดฉากนี้แหละเป็นฉากที่แฟนๆวันพีชอย่างเรากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ความเสียสละของโอเด้งการถูกใส่ร้ายป้ายสีความชั่วของโอโรจิและไคโดสิ่งต่างๆมันอัดแน่นไปหมดจนทำให้ฉากนี้ได้อันดับที่ 3 ไปครองอันดับที่ 2 ลาก่อนแมรี่หลังจากหลบหนีจาก NES Lobby ด้วยเรือ Going Mary พวกลูฟี่ก็นึกสงสัยกันว่าเรือแล่นมาได้ยังไงทั้งที่ไม่มีคนขับเมื่อพวกเขาแล่นมาจนถึงเขตปลอดภัยจู่ๆเรือก็แตกหักพังกลางทะเลโชคดีที่พวกไอซ์เบิร์กแล่นมาพอดีลูฟี่จึงขอให้เขาช่วยซ่อมเรือให้แต่เขาเล่าให้ลูฟี่ฟังว่าที่จริงแล้วกลางดึกคืนหนึ่งเขาไปเจอเรือแมรี่และได้ยินเสียงดังว่าอยากเล่นต่อขออีกแค่ครั้งเดียวเขาใช้ความเชี่ยวชาญของเขาในการซ่อมเรือให้เพียงพอสำหรับการเดินเรือในระยะเวลาจำกัดจนเรือสามารถแล่นออกไปเองได้ตัวเขาเองก็ยังประหลาดใจเรือลำนี้อยู่ในสภาพที่ซ่อมไม่ได้แล้วและจำเป็นต้องพักผ่อนอย่างสงบและนี่เป็นเรือพิเศษที่ได้รับการดูแลอย่างดีทำให้ทุกคนในกลุ่มหมวกฟางเข้าใจแล้วว่าเรือแมรี่แล่นมาได้ยังไงในที่สุดกลุ่มหมวกฟางก็ต้องตัดใจอำลาเรือแมรี่หลังจากที่อพยพทุกคนออกจากเรือลูฟี่ก็ใช้เรือพายลำเล็กถือคบไฟจุดไฟเผาเรือแมรี่ที่ก้นทะเลมันทั้งมืดแล้วก็หนาวพวกเราจะยืนส่งนายเองอุตส่าห์ให้พวกเราอาศัยนั่งมาตั้งนานขอบใจนะแมรี่ทุกคนต่างร้องไห้ออกมาด้วยความผูกพันที่มีให้เรือแมรี่จู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นขอโทษนะอยากจะพาทุกคนไปให้ไกลกว่านี้อยากอยู่กับทุกคนตลอดไปจริงๆแต่ว่าผมน่ะลูฟี่จึงตะโกนกลับไปว่าคนที่ต้องขอโทษคือพวกเราต่างหากแมรี่ฉันน่ะบังคับเรือไม่ได้เรื่องทำให้นายไปชนกับภูเขาน้ำแข็งแถมยังเคยทำใบเรือฉีก
อีกด้วยโซโลกับซันจิก็พอกันทำข้าวของพังตั้งหลายครั้งแล้วทุกครั้งอุซบก็ต้องเป็นคนคอยซ่อมแถมซ่อมห่วยเป็นบ้าคนที่ต้องขอโทษน่ะแต่ว่าผมน่ะมีความสุขมากเลยที่ดูแลผมมาจนถึงวันนี้ขอบคุณมากนะผมมีความสุขที่สุดเลยเพราะมีพวกเธออยู่ยังไงล่ะจบเสียงแมรี่หิมะก็ตกลงมาภาพแมรี่ที่กำลังเผาไหม้จมสู่ก้นทะเลสลับกับทุกคนที่กำลังยืนร้องไห้ด้วยความรักและความผูกพันที่มีให้กันมายาวนานนี่จึงเป็นฉากที่เศร้าจนแฟนๆอย่างเรากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่จนทำให้ฉากนี้ได้อันดับที่ 2 ไปครองอันดับที่ 1 เอสหมัดอาคีตายในสนามรบฉากที่เศร้าที่สุดคงหนีไม่พ้นฉากอาคาอินุกำลังจะวิ่งไปจัดการลูฟี่เอสที่เห็นท่าไม่ดีจึงได้เข้ามาขวางไว้ทำให้หมัดที่เต็มไปด้วยลาวาที่ร้อนถึงขีดสุดของอาคาอินุอัดทะลุร่างเอสต่อหน้าลูฟี่ที่กำลังช็อกกอดเอสไว้แน่นขอโทษนะลูฟี่นายอุตส่าห์มาช่วยฉันทั้งที่นายฝืนสู้ขนาดนั้นแต่ฉันดันไม่รอดซะเองขอโทษนะใครก็ได้ช่วยเอสทีใครก็ได้หมออยู่ไหนอีวานช่วยเอสทีนะฉันขอร้องล่ะไม่ไหวแล้วล่ะอวัยวะภายในไหม้หมดแล้วฉันรู้ว่าฉันกำลังจะตายนายสัญญาไว้แล้วว่านายจะไม่ตายเด็ดขาดไงนายพูดไว้ไม่ใช่เหรอเอสทักทายดาดันแทนฉันด้วยนะและขอโทษที่ฉันจะไม่เห็นความฝันของนายเป็นจริงฉันไม่มีแรงพอจะพูดให้ทุกคนได้ยินนายช่วยถ่ายทอดสิ่งที่ฉันกำลังจะพูดให้ทุกคนฟังทีนะพ่อทุกคนและนายลูฟี่ที่ผ่านมาถึงฉันจะเป็นคนใช้ไม่ได้แบบนี้แถมยังสืบสายเลือดของปีศาจพวกนายก็ยังมอบความรักให้ขอบใจนะหลังจากนั้นเอสก็ล้มลงในอ้อมแขนของลูฟี่และจากไปด้วยรอยยิ้มลูฟี่นั่งคุกเข่าเหนือศพของเอสมองมือเปื้อนเลือดและบีเบิลการ์ดของเอสที่ค่อยๆหายไปหลังจากนั้นลูฟี่ก็มีอาการเสียสติตะโกนร้องไห้ฟูมฟายด้วยความรู้สึกช็อกที่สูญเสียคนที่เขารักที่สุดไปใครไม่ร้องไห้ฉากนี้ก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วสายสัมพันธ์ของพี่น้องการที่คนเป็นพี่ถูกฆ่าตายต่อหน้าต่อตาสีหน้าช็อกของลูฟี่รอยยิ้มของเอสขนาดตอนที่กำลังหาภาพทำคลิปนี้ก็ยังร้องไห้ซ้ำอีกรอบดังนั้นช่องเบนโตะซูระจึงขอยกให้เป็นฉากเรียกน้ำตาอันดับ 1ในเรื่องวันพีชไปครองก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ10อันดับฉากเรียกน้ำตาในเรื่องวันพีชของช่องเบนโตะโซระเป็นยังไงกันบ้างคะมีฉากไหนตรงกับที่เพื่อนๆคิดไว้ในใจบ้างหรือเปล่าเพื่อนๆสามารถพิมพ์คอมเมนต์ฉากเรียกน้ำตาของเพื่อนๆไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมาเตเน่ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเบนโตะโซระของเราด้วยนะคะ